ขอบคุณค่ะเฮ้ยเดี๋ยวสิไม่ซีนนี้คือน้องฟีนต้องห้ามพี่ไงไม่ทำไมทำด้วยอยากรู้ว่ามันเป็นทอล์กโชว์ของเราทำอะไรก็ได้พูดตามตรงนะตื่นเต้นมากเลยผิดพลาดไปนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยสโลชาตอนแรกทีมงานจะมีใช่ป่ะพี่พีทงานเล็กๆมาทำ MC ให้น้องฟีนหน่อยได้ไหมงานเล็กๆเล็กกี่โมงคะเนี่ยงานเล็กๆคนเป็นเองทั้งนั้นเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนกันเพราะเดี๋ยวบางท่านอาจจะไม่เคยรู้จักเรามาก่อนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะพี่ซีกีรับหน้าที่พิธีกรวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะถึงรู้ป่ะพอแล้ววันนี้เอาค่าตัววินหนักกลับแล้วอาจจะได้ยินวันนี้นะคะก็ขอต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะสู่ Infinity ค่ะเพราะรักไม่มีที่สิ้นสุดค่ะต้องบอกเลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ทุกคนจะเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วก็เรียกว่าทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้จะมาเยอะมากน้องฟีนจริงไหมจริงจ้าจริงเหรอคะจริงน้องฟีนไม่เคยรู้มาก่อนหรอดูไว้นานอยู่เหมือนกันนะคะต้อนรับทุกคนนะคะสู่เรียกว่าเป็นอาณาจักร Infinity ไปกับการเติมเต็มความรักที่ไม่สิ้นสุดนะคะทุกคนค่ะถ้าการเติบโตของใครสักคนคือการเดินทางค่ะคนนี้คุณปรีน สโลชาค่ะเธอคือนักเดินทางที่ใช้หัวใจในการนำทางทุกย่างก้าวของเธอเพราะชีวิตของเธอนั้นคือการเดินทางค่ะแม้ว่าการเดินทางนี้ดิฉันไม่รู้จะจบสคริปต์นี้ลงยังไงเพราะตอนนี้มันเข้าสคริปต์แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะทุกคนค่ะเราจะได้รู้จักตัวตนฟีนะคะตั้งแต่วัยเยาว์เลยเอาเรียกว่าตั้งแต่วันที่ไม่ได้คลอดเลยวันที่เราอูแวะออกมาเลยล่ะอูแวะออกมาเลยลูกวันนี้เดี๋ยวแฟนๆทุกคนเนี่ยเกิร์ลฟีทั้งหลายจะได้รู้จักตรงนี้กันจนถึงวันที่ทุกคนมีเสียงปรบมือให้กับฟีสโลชาในวันนี้ค่ะเพื่อการทำอาหารกินนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้ามีงานนี้มันจะได้มีงานหน้าเนาะเราจะได้เจอกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารู้เรื่องราวไปพร้อมกันนะคะเพราะว่าบางคนยังเห็นน้องฟีเนี่ยมีรอยยิ้มแบบนี้แต่จริงๆแล้วก็อาจมีเรื่องราวที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะอยากรู้หรือยังคะทุกคนงานเอาไว้ติดตามในงานหน้าแล้วกันเนาะก็ใช่เพราะงานนี้ไม่มีหรอกค่ะมีสิเพราะเป็นทอล์กโชว์แต่ว่าแฟนๆน้องฟีวันนี้มาเยอะมากๆเลยอยากรู้ว่ามาจากไหนกันบ้างนะคะนิดนึงเดี๋ยวพี่พีขอเซอร์เวย์ได้ไหมชีบอกว่าชีมาจากบ้านจะไปยากอะไรอ่ะทุกคนก็มาจากบ้านกันทั้งนั้นก็ขอบคุณมากจริงๆเชื่อแล้วว่าเป็นแฟนคลับฟีนะคะมาจากไหนกันบ้างเอ่ยคนอะไรนะคะแหลมขับเบี้ยอะไรนะมาไกลอยู่นะมาไกลเลยมาจากไหนกันบ้างคะด้านหน้าจากไหนครับนะออสเตรเลีย Hello welcome to Thailand จากไหนคะ Where you come from Malaysia Oh my God my people เอางี้นะพูดบ้างสิพูดหน่อยค่ะอะไรอีกคะทุกคนก่อนจะให้คนอื่นพูดหยุดพูดก่อนหยุดพูดก่อนให้มันพูดบ้างสิก็เขาจ้างมาพูดรู้แล้วเช็คซิไปขับมาจากไหนบ้างหนูรู้ไปขับมาจากบ้านไปลงไปนั่งข้างหน้าหรือที่คุยคนเดียวเราจะคุยกันหรือยังได้หรือยังได้เลยเดี๋ยวนั่งพูดคุยกันเชิญพี่พีนั่งโซฟาเลยค่ะพี่จะเป็นคนเชิญ5 4 3 2เดี๋ยวเชิญน้องฟีนะคะนั่งโซฟาได้เลยค่ะนี่ค่ะโซฟาเขานั่งกันแบบไหนเหรอคะอะไรนะคะโซฟานี่เขานั่งกันแบบไหนคะลองนั่งดูอุ๊ยพาล่วงคือยังไม่ทันส่งเลยรับแล้วเป็นประมาณนี้นะคะและเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเรียกร้องจริงทุกคนอยากเจอพี่ซีกีกับฟีนในวันนี้ไหมโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เต็มตัวเต็มใจนะคะเขาทำอะไร
นะคะ เขาชมนี่แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่ไหนเลย เพราะ ค ว่า รั้งแรก ใช่เพราะว่าเป็นครั้งแรกของโลก คือจะบอกว่าทุกสคริปต์ทุกสัมภาษณ์ที่ผ่านมาจะเกิดการตัดต่อตัดอะไรว่า แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ไลฟ์แล้วก็สดจากตรงนี้เลย ตรงนี้เลยทุกคนก็จะได้เห็นความจริง ว่าเราถ่ายกัน3 ชั่วโมงแต่ตัดออกมาเหลือ2 นาทีได้ ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็8 ชั่วโมงตัดออกมาน่าจะเหลือประมาณสัก2 ชั่วโมง อ่ะลองดูนี้เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะทุกคนสู้ไม่สู้คะอ่ะสู้ไม่สู้คะไปที่นายอินเตอร์แฟนโอเค นี่ สู้นะคะ พาร์ทแรกดีกว่าน้องฟิล์มขาพาร์ทแรกเขาบอกว่า day one ของน้องฟิล์มเราย้อนกลับไปเรื่องราวของชีวิตจุดเริ่มต้นของคุณฟิล์มโรชาหน่อยกว่า ครับผม ว่าตอนเด็กเนี่ยสกิปเขาบอกว่า เกิดที่ไหนโรงพยาบาลอะไร พยาบาลที่ทำคลอดชื่ออะไร เตียงที่คลอดออกมาสีอะไรครับคุณฟิล์ม แม่ก็ยกแม่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แม่ก็ไม่รู้ เขาถามว่าเกิดที่ไหนอ่ะ จริงๆ น้องฟิล์มเกิดที่สมุทรปราการหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณย่า ที่ไหนนะแม่ อ๋อแม่จำได้ว่าโรงพยาบาลตากสิน โรงพยาบาลตากสิน ค่ะ ใช่แล้วทีเนี้ยพอเกิดปุ๊บเราก็เหมือนแบบจับพัดจับผูชีวิตตอนเด็กๆ อยู่ที่ใต้บ้างอยู่ที่ฉะเชิงเทราบ้างอะไรอย่างนั้น มีการแบบว่า มีหลายใช่เพราะมีหลายบ้านมีบ้านคุณย่าบ้านคุณยายบ้านคุณตาตอนเด็กๆก็อยู่ทั้งบ้านคุณตาบ้านคุณยาย อันนี้อาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้ทราบมาก่อน ค่ะ แล้วพอโตขึ้นเนี่ยก็ไปเรียนอนุบาลมีน้อย โอ้ชื่อโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยเลย ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของการคิดไม่ทัน หยอกเล่น คือก็ไปเรียนอนุบาลที่ก ค่ะ รุงเทพหลังจากนั้นก็อยู่กรุงเทพมาตลอดเลยค่ะ ก็เลยเป็นสาวกรุงเทพ ใช่จริงๆแล้วเป็นสาวกรุงเทพ เพราะว่าตอนแรกกรีดยางอยู่ใต้เลยค่ะ ก็เลยมาขับวินมอเตอร์ไซค์ไงที่กทมจนถึงตอนนี้เลยอ่ะ ตอนเนี้ยก็ยังขับอยู่ ก็ยังขับอยู่เมื่อเช้าก็ไปวิ่งบินมา ใช่แล้วก็เกือบแต่งหน้าไม่ทัน โอ้โหเรียกว่าสิ้นชีวิตเลย อืม นะคะ ค่ะ แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของคุณฟิล์มสโรชาที่เมืองเห็นเขาบอกกันว่า คุณแม่เนี่ยตั้งตามชื่อดารา จริงๆ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคนคือเรื่องเนี้ยคุณแม่เคยบอกฟินว่า จริงๆ แล้วฟินจะชื่ออีกชื่อหนึ่งแล้วอยู่ดีๆอ่ะคุณหมอที่ทำคลอดฟินอ่ะเขาก็ตั้งชื่อให้หนูเฉยเลย หรอ แบบอยู่ดีก็ชื่อสโลชาขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นในยุคนั้นที่เต๋าสโลชา ดังมาก ดังมาก โอ้ย ใช่ อายุประมาณปี 80 เนาะ ตอนนั้นเนาะ1980เนาะที่เต่าดังๆเลยพี่พีพี่โซชาจะอยู่มานานเหมือนกันใช่ ค่ะ หมายถึงพี่เต๋า เธอเนี่ย นั่นแหละ ก็เลยแบบได้ชื่อสโลชาตามที่คุณหมอตั้งแล้วก็อย่างนั้นมาตลอดเลย แล้วคุณรู้ไหมว่าชื่อแรกที่คุณแม่ตั้งให้ชื่ออะไร น้องอะไรคะ จินดาพร ชื่อแรกคือจินดาพรคุณแม่ตั้งใจเลยรู้ความหมายไหมนะที ไม่รู้เห็นแม่บอกว่าตาตั้งให้ แต่ก็ชื่อจินดาพรแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งชื่อนัทธนันหรืออะไรสักอย่าง เพราะว่าเป็นชื่อคุณพ่อกับคุณแม่รวมกันก็เป็นอันนี้ แล้วก็ไม่ได้ชื่อเลยสักชื่อสโลชา สุดท้ายก็เป็นสโรชาจนถึงทุกวันนี้ ใช่ ก็เรียกว่าเป็นชื่อที่ไปที่มาของชื่อน้องฟิล์มนะคะ แต่ถ้าถามว่าถือว่าวันเนี้ยฟิล์มไม่ได้ชื่อสโรชาฟิล์มอยากชื่ออะไรฮะอะไรนะ ถ้าฟิล์มไม่ได้ชื่อสโลชาฟิล์มอยากชื่อ ชื่ออะไรคะ ไม่ได้ จริงๆก็คิดไม่ออกเลยว่าจะอยากชื่ออะไร จริงๆชื่อฟรีนก็ ก็เก๋แล้ว ก็เก๋ดีเพราะรู้สึกว่าไม่มีใครชื่อฟรีน หรือเราลองชื่อแบบมันแปลกๆไหม แต่ไม่พออีกหรอ อาจจะไม่ได้หมายถึงชื่อเลยซ้ำ อาจจะหมายถึงพฤติกรรม อาจจะใช่ ค่ะ ไม่มีชื่อในความฝันในความคิดตัวเองเลย ไม่มี เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคารพการเป็นฟรีนสโลชาที่สุดใน3 โลกเลยนะ
The one and only คือมีคนเดียว yes นี่ oh my god oh my goodness ขอเสียงปรบมือให้กับฟินนะคะนี่ก็คือชื่อเรียกว่าชื่อเริ่มต้นการเริ่มต้นของฟินแต่ว่าฟินมีความฝันไหมจริงๆแล้วถ้าวันนี้เราไม่ได้มาเป็นศิลปินเป็นดาราฟินมีความฝันเป็นอะไรลูก จริงๆ ตอนเด็กๆฝันเยอะมาก แล้วฟินนั่งเกรงอ่ะนั่งให้มันสบาย มันทำไม่ได้ในชุดเนี้ยถ้านั่งสบายๆ มันก็จะเป็นแบบ ๆเอกเนกใจอุ้ย แล้วมันสบายไปปะ ไม่สบายนะ อาจจะไม่ใช่ทอล์กโชว์ อันนี้นอนโชว์ ผมพังไม่ติว่าเลยเนี่ยใช่แล้วมีความฝันไหม ใช่ความฝันของน้องฟินมีไหมเรื่ ต อ อง น นี้ เด็กๆฝันเยอะ ฝันอยากเป็นแบบ ฝันนู่นฝันนี่ฝันไปเรื่อย ฝันอยากเป็นที่อยู่บนรถเมล์ อ๋อกระเป๋ารถเมล์ กระเป๋ารถเมล์ เพราะอะไรเพราะยังเงียบๆหรอ ใช่เพราะรู้สึกว่าตอนที่นั่งรถเมล์กลับบ้านโอ้สนุกมากเลยล่ะ มันยังไงล่ะ อยากท คือมันเห็นปุ๊บอุปกรณ์นี้มันช่าง Amazing เหลือเกิน ำใช่รู้สึกว่าอุ๊ยอยากทำอันนี้มากเลยอันนี้ก็เป็นความฝันที่รู้สึกว่าก็ไม่ได้กล้าฝัน ใช่ แต่ก็แอบฝันล้อเล่น ทีมงานเอาถือฟิล์มไปทิ้งเลยต่อ ก็นั่นแหละ แล้วก็ฝันเยอะตอนเด็กๆชอบเล่นขายของชอบเอาแบบใบมะยมใบอะไรมาตำ เอาทำครัวทำอาหาร ครัว นะ ใช่แล้วก็ยังไม่จบฝันอี มี ก อีก ตอนเด็กๆมีตลับคุกกี้สีแดงอะ อ่า คุกกี้สีแดง อันดังๆเมื่อก่อนเด็ก ใช่แล้วย่าใส่อะไรที่ไม่ใช่คุกกี้อะ เขาชอบเก็บของกันไง ย่าใส่อะไรใส่ได้ใส่เข็มใส่อะไร เป็นหมอดิ เออ เราเป็นหมอเลยเราเปิดปุ๊บเราเย็บเลยเย็บแต่ไม่ได้เย็บผ้านะเย็บคนอะเย็บหนัง ทำไมเราโหดแต่เด็ก คือเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นหมอเราก็เลยอยากลองเย็บดูแต่โตมาเพิ่งมารู้ว่าอ๋อการเย็บแขนไม่ได้ใช้ได้เย็บเนี่ย เขาใช้ใหม่ ใช่ ก็คือความฝันหลากหลาย ฝันเยอะแต่ตอนเด็กๆฝันเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งทำให้ทุกวันนี้เราเรียกว่าไม่หยุดที่จะฝัน ใช่เพราะว่าอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นไปอยู่ในแคตตาล็อเดียวกันเลย ใครร้องได้อะรู้นะร้องเล่ แต่การเลี้ยงดูของน้องตีเนี่ยเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูมาเข้มงวดไหมคะ ถามว่าเข้มงวดไหมเหรอคะคุณแม่อาจจะไม่เข้มงวดมากคุณแม่จะเป็นคนที่แบบฟรีสไตล์มากๆแบบอยากทำอะไรหนูอยากเป็นอะไรอยากโน่นอยากนี่อะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยฟิกชีวิตขนาดนั้นแต่ส่วนคนที่เข้มงวดมากจะเป็นพ่อเพราะพ่อนี่เป็นครูพอเป็นครูปุ๊บเขาก็จะแบบฟิล์มต้องเรียนได้ที่เท่านี้นะลูกเกรดเท่านี้นะลูกเดี๋ยวโตมาเป็นครูแบบนี้นะลูกอะไรเงี้ยประมาณนั้นหนูก็รู้สึกว่า แผนหน่อย ใช่เขาจะมีแบบมีแผนอะไรของเขาแล้วก็มีคุณย่าที่แบบว่าตอนเด็กๆก็คือจะแบบห้ามเล่นอันนี้ห้ามทำอันนั้นเรียนเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าเข้มงวดขนาดนั้นก็โตมาได้อย่างดีมั้งคะ คือเขาจะมีประโยคหนึ่งเขาบอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี ประโยคนี้ใช้กับฟิล์มสุรชาได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ หรอ ได้ใช่ ใช้ได้รู้สึกว่าก็ใช้ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเราโดนรายล้อมไปด้วยความรักทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งที่บ้านเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนอ่ะมันทำให้หนูเติบโตจนถึงวันนี้ได้อย่างดีค่ะคิดว่านี่ปรบมือสิคะนี่นะคะทุกคนเขาบอกว่าเติบโตมาอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องพูดถึงบทเรียนที่เราเคยเจอกันมาในวัยเด็กน้องฟิล์มค่ะบทเรียนอะไรที่เราแบบว่ายังจำมาใช้จนถึงทุกวันนี้เลยไหมว่าเราต้องท่องจำแบบนี้ไว้เลย หนูเคยรู้สึกว่าตอนเด็กๆอ่ะมันมีความไม่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็ในสถานะสังคมที่เขาชอบบอกว่าอันนี้คือไม่สมบูรณ์แบบนะไม่ถูกต้องหรืออะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วพอเราเติบโตมาไม่สมบูรณ์แบบก็ได้เพราะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งอ่ะใช่เราอยู่ที่ว่าทัศนคติเราพาไปตรงไหน เราถูกใช้ความคิดไปในทางไหน ความพยายามอ่ะสำคัญมากๆตั้งแต่เด็กฟินรู้สึกว่าความพยายามสำคัญมากๆเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ผลลัพธ์ได้เลยอ่ะแต่เรารู้ว่าความพยายามมันไม่ทรยศเราแน่นอนอ่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กอ่ะต้องพยายามทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตมันสมบูรณ์แบบหรือว่าไปในทางที่มันควรจะเป็นแต่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันคือแบบเราพยายามไปเถอะทำอะไรก็ได้ที่มันไม่สมบูรณ์แบบนั้นอ่ะแล้วผลลัพธ์มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าภาคภูมิใจนะกับสิ่งนี้ แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยทีมแบบว่ากลับไปย้อนเรียกว่าบอกอะไรเด็กหญิงสโลชาได้ เราอยากจะกลับไปบอกอะไรไหมคะน้องฟี จริงๆก็บอกตลอดเพราะรู้สึกว่าก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเด็กหญิงสโลชาอยู่คนนั้น ก็รู้สึกว่าโอ้ดีใจที่ อุ้ยมันเป็นลักษณะนี้พอจะเข้าคุยกันตื่นเต้นเลยเหงื่อค่ะติดฟันเป็นอะไรคะเนี่ย เจ็บเอาไม่เป็นไรค่ะ แล้วอันนั้นลิปสติกเลอะฟันหรือเลือดลูก ไม่ดูหน่อยค่ะ ช่วยดูหน่อยนะคะ อะไรติดฟัน มีอะไรติดฟันน้องฟีไหมคะ มีเลือดไหมคะเล่นถึงไหนแล้วอ่ะ ความสวยเขาบอกความสวยติด เอาค ฟั วาม น สวยติด คือเขาเรียกว่าเคี้ยวไม่เข้าคายไม่ออกเลยอ่ะความสวยติดฟัน ทอฟฟี่เห่า เอาพี่มาเหรอพี่แม่หนูไม่มาเป็นพิธีกรแล้วลูกวันเนี้ย อาจจะเป็นเราหรือเปล่าเมื่อกี้ อยากมีอะไรกลับไปบอกดีถึงสโลชาไหม ก็หนูว่าเขาผ่านทุกอย่างมาด้วยดีค่ะคิดว่าเราภูมิใจในตัวเขาตั้งแต่เด็กๆจนถึงตอนนี้ก็เติบโตมาอย่างดีเลยนะ แล้วก็ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งความพยายามอะไรเลยในชีวิต ซึ่งดีมากค่ะ นี่นะคะคือสโลชาไม่เคยตายนะคะตอนในวัยเด็กจริงๆแล้วน้องฟีนคือที่อยากรู้อันนี้ก็คือไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันอยากรู้ว่าเราเป็นเด็กแบบแนวไหนอะสายติ๊กสายเรียน เด็กเนิร์ดหรือเป็นเด็กแก่นๆซนๆอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่พาร์ทในชีวิตจะเล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กแบบเด็กๆน้อยๆตอนนี้ตัวจิ๋วนึงอ่ะแม่บอกว่าซนมาก อ๋อ คือหนูอ่ะ 2 เดือนปุ๊บนี่คือฟิล์มวิ่งเลย อะไรลูกค้าเข้าปะอ๋อไม่มี อยู่น้ำไม่เฉย2 เดือนวิ่งเลยเหรอ วิ่ง 2 เดือนวิ่งเลยจริงไหมคือโซนมากถึงขั้นขนาดนั้น เห็นแม่เล่าให้ฟังว่าปีนกำแพงบ้านเลย ก็ใช่ก็ประมาณนั้นแหละจนแบบว่าได้แผลเป็นอะไรที่ปากที่หน้าเต็มไปหมดเลยก็คือแบบเดี๋ยวชนโต๊ะเดี๋ยวทำที่อยากกลับบ้านแสบเลยตอนเด็ก อะไรเป็นแผลเหรอคะ ๆปาก อ๋อปากเป็นแผลอุ้ยไม่เป็นร้อนใน ไม่ใช่ เป็นอะไรอ่ะ เป็นแผลเป็น เป็นแผลเป็นในปากเหรอ จริงปะเนี่ยทุกคนเห็นตรงนี้ปะที่แบบพี่ๆในกองชอบทับน้องฟินยุงกัด อ๋อ อันนั้นคือเป็นแผลเป็นของน้องฟีนเหมือนกัน ใช่ก็คือแบบเหมือนตกโต๊ะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมช็อตเข้าไปเลยช็อตก็โซน แต่ดูไม่รู้นะ เพราะว่าความสวยมันกลบทุกอย่างหมดเลยอ่ะขนลุกเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็โซน แต่ว่าพอขึ้นป .1 ปอะไรเงี้ย อ่ะ ก็เริ่มเหมือนรู้สึกว่าเริ่มตั้งใจเรียนมากขึ้น ค่ะ ก็สอบได้ที่1ที่2ที่3อะไรอย่างนี้ตลอด จัดท้ายด้วย จากต้นนี่ อ๋อ จากต้น แล้วพอเสร็จปุ๊บทีนี้ที่เครียดมากๆคือสอบได้ที่ 9 อุ๊ยที่ก้าวนี่เครียดแล้วเหรอ เครียดเพราะว่าอีกนิดนึงมัน10แล้วไง แม่บอก พ่อบอกว่าห้ามสอบได้เลข2 ตัวไม่ดี อ๋อ แล้วในห้องเรียนอยู่10 คนด้วยประเด็น ใช่11 น้อยจังโรงเรียนอะไรครับ หยอก ก็เริ่มเรียนมาเรื่อยๆจนถึงมัธยมปลาย ค่ะ มต้นนี่เลิศเลยเป็นหัวหน้าห้องเป็นอะไรเงี้ย ว้ายมันก็เป็นหัวหน้าห้องด้วย ใช่ก็เป็นเด็กที่เรียนมากๆคนหนึ่งตั้งใจเรียนมากแล้วก็แบบทำกิจกรรมเยอะมากแบบเคยไปแข่งเพยอดมงกุฎแข่งโน่นแข่งนี่อะไรเงี้ยเยอะมาก แล้วจนมปลายก็คือเจ๊ง เจ๋งเพราะว่า เพราะว่าเราเข้าวิทย์คณิต ออกมันยากใช่ไหม มันยากมากตอนแรกรู้สึกว่าอยากเป็นหมอ แล้วพอเข้าวิทย์คณิตปุ๊บก็เลยรู้สึกแบบอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ได้ทางซึ่งมันดีนะหนูรู้สึกว่าการเรียนมันถึงมันจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบ้างมันจะทำให้เรารู้ตัวเองว่าแบบข้อผิดพลาดนี้มันสอนเราแบบนี้ว่ะมันแบบว่ามันทำให้เราเป็นอีกอย่างหนึ่งในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งฉะนั้นเราก็เลยบอกทุกคนว่าคนเราผิดพลาดได้นะแต่ว่า
ต้องมีครั้งที่สองที่มันจะพาไปในทางที่เราอยากจะเป็นจริงๆอะ ก็คือถ้ามันมีครั้งที่สองเนี่ยเราอยากให้มันมีครั้งที่สาม แต่ครั้งที่สี่ก็ไม่ควร ก็ไม่ควรแต่ถ้ามีครั้งที่สี่ก็อยากให้มีครั้งที่ห้า ครั้งที่หกนี่ก็ไม่ ก็อยากครั้งที่เจ็ด มันควรพร้อมแบบครั้งที่สี่ค่ะ แล้วมีวิชาที่เราชอบไหมคะคุณสโรชาจันทิมะ ให้คนถ่าย ทายสิทุกคนว่าปีนเนี่ยชอบวิชาอะไรมากที่สุดในโรงเรียน อะไรนะคะพละก็คือกล่าวว่าดูทรงว่าไม่น่าเอาวิชาการแน่นอน พละเลยเหรอ วิชาอะไรอีกคะแนะแนวอะไรนะคะ ศิลปะมีถูกบ้างไหมน้องปีน ถูกฟินชอบพละไงล่ะ โอ้ก็เป็นไปตามเป้าหมายว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะ จะไม่ยากอะไรถูกไหมคะ ก็ชอบพละมากๆเลยล่ะ มันยังไงล่ะเดี๋ยวเล่าสิ เชื่อจริงปะเนี่ย เชื่อจริง บ้าไม่ชอบเลยตีกับพ่อเพราะพ่อเป็นครูสอนพละ อ้าว ใช่ พ่อสอนพละแต่พ่อไม่ชอบให้ลูกเรียนพละ ไม่ใช่ อ่ะ พ่อสอนพละแต่ลูกไม่ชอบเรียนพละ อ๋อเราไม่ชอบ พ่อบอกว่าก็อีแค่ลูกวอลเลย์บอลหนูจะกลัวอะไร กลัวเจ็บแขนเล็กนิดเดียว อ๋อรอมาเด็กกับตัวน้อยตัวน้อยเนาะ ใช่รู้สึกว่าพละนี่ไม่เอาเลยไม่ชอบเลยตีแล้วเจ็บร้องไห้แล้วเป็นคนสุดท้ายที่ต้องสอบอะสอบเสร็จปุ๊บแล้วแบบหนูไม่อยากทำนะคะหนูเจ็บมากเลยใช่แขนหนูเล็กนิดเดียวครับหนูเลยใช่ค่ะครับหนูเลย โอ๊ยเจ๊ ใช่แต่ก็ต้องท คำถามเราถามว่าอะไรนะ ำชอบอะไรที่สุด ชอบอะไรที่สุดตอบไม่ชอบพละค่ะ แล้วแต่จะคิดไงชีวิตมันคนละแบบอยู่แล้วอยากตอบอะไรก็ตอบ ก็จริงอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าทุกคนเป็นตัวเองได้เต็มที่ไงล่ะ ใช่อยากเป็นอะไรก็เป็น แต่ว่าที่ชอบที่สุดคืออะไรก็ไม่ใช่พละอยู่ดี เป็นอะไรคะจริงๆ ชอบภาษาไทย วายน้องปีก็คือกขอคงนี่คือครอบปือ ตอนนี้อาจจะลืมแล้วด้วย อ่า แต่ก่อนไง แต่ก่อน เราชอบภาษาไทยมาก แล้วก็ชอบศิลปะมาก อ่า ๆศิลปะนี่คือสามารถแบบอยู่กับเขาได้เป็นวันๆได้เลย แต่ว่ามันมีคาบละชั่วโมง โอ้ อืม ทราบค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่รู้ว่าทราบอยู่แล้ว โอ้ยต้องแก้แอปไปมันไม่รู้เรื่อง เป็นแอปเนาะ แล้วพอวิชาที่เราชอบเสร็จแล้วมันมีสิ่งอะไรที่เราทำเป็นงานอดิเรกที่เราชอบไหมน้องปีในวัยเด็กกับลูก ในวัยเด็กเหรอคะ เราพูดคุยกันมากขนาดต้องจิบน้ำตลอดเลยเหรอ นิดนึงค่ะพี่ว่าลองกินดูสิ อ่ะ งั้นเดี๋ยวน้องฟินพูดให้ น้องปีพูดเลยลูกไป น้องฟินก็ชอบตอนเด็กๆ น้องฟินชอบนอกจากจะเล่นบ้านเพื่อนแล้ว น้องฟินก็ชอบพูดไปเรื่อยหน้ากระจก ไม่หายนะโลกนี้เนาะ น้องฟินจำได้ว่าที่บ้านอ่ะ จะมีกระจกที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งอันหนึงวางอยู่หน้าห้องน้ำ อ่า พี่ก็ทำนี้ สอง ทำนี้ แล้วเจอพิเศษนะมี บอกค่าเถิดใครมา ในปัตตภี ใช่น้องฟินก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยการทำอะไรอย่างนี้รู้สึกทำได้ดีจังเลย อะไรที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้นะ ตอนเด็กๆแล้วก็ไม่ได้คิดถึงมัน จนกระทั่งมาเล่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นเป็นนักแสดง ค่ะ แล้วพอเริ่มคุยบทกับกระจกอีกครั้งอะ ก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ คือสิ่งที่เราตามหาตั้งแต่เด็ก อ๋อ อันนี้แหละมันตัวฉัน ใช่ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อตอนเด็กไม่เข้าใจเลยอะว่าเราทำแบบนี้แล้วเราจะเป็นอะไรได้ การที่เราพูดไปเรื่อยเราจะได้ดีไหมนะ เราจะมีอาชีพหรือเปล่า แบบเฮ้ยเราเหมือนเราคุยคนเดียวตลอดเวลาเลยอะเหมือนเราเล่นบทละครไปเรื่อยพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ๋อเป็นอย่างนี้เอง ก็คือนี่แหละนักแสดง ค่ะ ละครคุณธรรมกลัวไหมวันนี้ ฮะ กลัวไหม โกะเส้นจังกลัว กลัว เส้นจังกลัวค่ะพี่เมียว เยอะขนาดนี้เวลาไหนไม่ติ๊กต็อกเนาะ ดูทุกเทรนด์ดูทุกคลิป นิดนึงอ่ะ แต่ว่าจริงๆน้องฟีเนี่ยถ้าใครรู้จักเนี่ยก็คือติดตามมาแล้วจะเห็นเลยว่าน้องฟีเนี่ยจริงมีเพื่อนคบก็เป็นนะอ่านคำถามพี่ป่ะเอาใหม่สิอ๋อเพื่อนวัยเด็กเป็นยังไงบ้าง ทำไมพูดอย่างนี้ ติด
ต่อกันได้อยู่หรือเปล่าคำถามว่านี้ ใช่ไหม ใช่พี่เรียนประโยคผิดไง ไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ เขาไม่ได้เชื่อแต่ไหนแต่ไรกันอยู่แล้ว ก็เพื่อนอ่ะจริงๆอ่ะมีเพื่อนคบแต่ถ้าสมมติเราเลิกคบกันปุ๊บเราไม่มีใครคบแล้ว เพราะเราก็คบกันอยู่แค่นี้ ใช่ก็จะพูดให้ฟังว่าแบบเพื่อนอ่ะฟินก็มีตั้งแต่วันนี้เพื่อนก็มาเพื่อนตั้งแต่ป .1 อ่ะ ไหนก็เสียงเพื่อนฟีนสโลชาหน่อยค่ะ ไปไหนไม่รู้ แห้งๆเหมือนกัน นี่ไหนข้างบนเพื่อนฟีนค่ะวู้ เลิกเลยล่ะ หน่อย คือเพื่อนอ่ะอยู่กันตั้งแต่ป .1 จนถึงป ป .2 ก็แยกย้าย ก็ใช่ แล้วก็หาเพื่อนใหม่ไป หา เรื่อย เรื่องใหม่ไปเรื่อยๆพอป .3 พอป .4 เราเลิกแล้วป .5 ไปป .6 แล้วก็เลิกคบกัน โอ้โหอายุสั้นเหมือนกันเนาะ ใช่ คืออย่างนี้คือก็มีเพื่อนเป็นเซกชันแบบว่าตั้งแต่ป .1 ตั้งแต่แบบประถมจนถึงตอนนี้ยังคบกันอยู่ แล้วก็มีมัธยมปลายอีกเป็นแก๊งหนึ่งแล้วก็มหาลัยอีกแก๊งหนึ่งแล้วก็เพื่อนในวงการอีกแก๊งหนึ่งแล้วก็เพื่อนตอนเขาเรียกว่าอะไรตอนประกวดมิตรทีมก็อีกแก๊งหนึ่ง อ๋อ ก็คือพอเพื่อนกลุ่มไหนเลิกคบแล้วไปหาแก๊งใหม่เรื่อย ใช่เราก็เลยมีหลายแก๊งหน่อย ๆ เป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ และที่พูดนี่คือเรื่องจริงนะคะไม่ใช่เรื่อง จริง ไม่จริง หมายถึงที่พูดตั้งแต่ต้นทั้งหมดไม่จริงเลย พูดไปเรื่อย เอาจริงๆตอนนี้ทุกคนรู้ชีวิตฟีนสโลชาบ้างยังคะก็บอกแล้วจะชวนแม่มาสัมภาษณ์ หรอ ได้แล้วมันก็มีความจริงอยู่แต่ว่าทุกคนวันนี้เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะไงก็ลองคิดดูว่าไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริงดีไหมเราจะได้แบบอะไรนะคะ หารพัดหารแสนได้เลยค่ะไม่ติด เดี๋ยวมันจะมี มันจะมีอยู่แล้ว หมายถึงมันจะมีคำถามที่จริง ที่จริงบ้าง แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อย อ่ะย้อนกลับไปกับ1 วันหน่อย ถ้าสมมติว่าย้อนกลับไปได้1 วันเนี่ยฟีอยากจะกลับไปในวัยไหนไว้ ยังไม่ได้ตอบเลย ไม่ย้อนแล้ว ทำไมอ่ะ แปลกปะแบบถ้าสมมติเราเจอคำถามอะไรแบบนี้เราจะก็บอกว่าเราจะย้อนกลับไปในวันนั้นเราจะทำให้มันดีขึ้น เราจะทำให้มันอาจจะไม่เลือกทำสิ่งนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ฟิล์มเป็นประเภทแบบว่าไม่รู้ทุกคนเป็นไหมนะแต่ฟิล์มเป็น ก็คือไม่อยากย้อนอะไรแล้วอ่ะ มันผ่านไปแล้ว ใช่รู้สึกว่าอดีตมันสอนเราทุกอย่างหมดแล้วจริงๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรที่มันเกิดขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าเราเคารพในการเป็นเราสุดๆแล้วก็ทุกสิ่งที่เราเลือกอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราคิดมาแล้วอ่ะก็เลยไม่รู้จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรอีกทำปัจจุบันให้ดีก็พอ เพื่ออนาคตที่มันดีกว่าเดิม ถูก นี่แหละค่ะก็คือ Day 1 ของฟีนสโลชาค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่คือเฉพาะจุดเริ่มต้นของฟีนสโลชานะจะบอกว่าตั้งแต่รู้จักฟีนมาเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีความคิดไม่จบเป็นคนที่มี mindset ความคิดที่ดี ถูกไหมใช่ไหมไม่งั้นก็จะไม่สามารถดื่มน้ำ แค้นอยู่ ผมแค้นอะไร แค้นคอขนมติดคอ อ่ะไปสู่พาร์ทต่อไปดีกว่า ก็คือฤดูที่แตกต่างน้องฟีนจ๋า จ้ะ คำถามเขาพี่ว่ายังไงบ้างไหนลองพูดไปสิ อย่าบอกเกิน7 คคำเดียวจากไม่ ำ โด โอน เค อ่ะฤดูที่แตกต่างหน่อยละกัน เราสนใจหรือว่าใครจะชวนไปประกวดถ้าคนย้อนกลับไปได้เรื่องของฟีนโซชารู้ไหมคะว่าฟีนโซชาเคยประกวดมิสทีนไทยแลนด์ แอดไม่รู้ ไม่รู้จริงปะไม่ประกวดอะไรที่มาติดตามไง ไม่รู้ใช่ไหมปากม่วงไหมตอนนั้น น้องไปร้อนในแล้วรีบไงเอายาม่วงทาปากเอาไปเลย สวยเหอะ สวยเนาะตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นน่ะ อืม สวยเลยรู้สึก กี่โมง ตี 1เหรอ ตี 2เหรอ ตี 3เหรอ ตี 4เหรอ ไม่สวยสักโมงอะ 7 โมงก็ไม่สวยค่ะ 8 โมงก็ยังไม่สวยเลย จบยัง จบแล้ว นี่เพิ่งเข้าพาร์ท 2เองนะเหนื่อยเหมือนกันใครว่างก็มาทำพิธีกรแทนหน่อยได้ไหมคะ
ว์ไหมเป็นขำโชว์ไหมก็คือแบบเรามองหน้ากันอ่ะคือเอาจริงนะพวกเราสองคนไม่ต้องมีอะไรกันแค่ปุ๊บมองหน้าขำได้เลย เอาใหม่กลับมากับมีที่ เดี๋ยวงานไม่จบตอนวันนี้ เราสนใจเองหรือว่าเราแบบมีใครส่งเราไปประกวดตอนนั้นเรา มี ปี เชียนไทยแลนด์ให้คุณอาเลยค่ะ เป็น number one girl in your eyes หรอ ใช่ คือ คุณอามาไหม อามาวันนี้อามา นะก็จะปรบมือให้กับคุณอาน้องฟิล์มหน่อยค่ะ คุณอาอยู่ไหนอ่ะ อานี่คือเป็นเหมือนคนที่คอยแบบ ใช้คำว่าแบบทำให้หน่อยนะฟินทำอันนี้ให้อาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หนูรู้สึกแบบตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากทำหรืออยากอะไรอ่ะ ก็โอเคได้ค่ะลองดูก็เลยไปทาปากม่วงที่ดิจิทัลแลนด์ คือเป็นลูกค้าเหรออะไร ว่าเขาเป็นสีใหม่เฉดใหม่ ไม่หนูรู้สึกว่านะช่วงเวลานั้นรู้สึกสวย โอ้ ใช่แล้วมันก็สวยจริงๆ แล้วมันไม่มีใครห้ามเราเลยเหรอ พี่ลอยไม่ห้ามเลย หรอ รู้ไหมว่าปากม่วงนั้นอ่ะคือเกิดต้นกำเนิดมาจากอากามัส หรอ yes ไว้เป็นคนแนะน ไม่ได้แนะนำชิทาเลย ชิไม่สนใจด้วยว่าหมายถึงว่าหนูจะเอาสีอะไรหรือ personal color ตอนนั้นเป็นยังไง ำไม่ต้องสนเลยคือชิมทุกกฎทุกตำรา ถูกก็เลยแบบว่าไปประกวด Miss Teen Thailand แล้วทีนี้มันก็เหมือนเป็นจุดกำเนิดทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยวันนั้นจะเล่าให้ฟังคือมันประกวด ยังไม่ได้เล่าหรอ ยังเกิดเมื่อกี้เป็น ไม่เกิด คำน อ่ะ ำเป็นคำนำปุ๊บ เป็นคำนำ แล้วเรามีเนื้อเรื่องเรามีส อ่ะ รุป โอเคอ่ะ แต่ส่วนใหญ่คำนำอาจจะยาวนิดนึง เนี่ยมันยาวตรงนี้แหละ มันยังไม่เข้าสักที ก็คือมันหนูอะไปประกวดมิทีน2 ปี ถ้าทุกคนยังไม่รู้คือหนูเข้ารอบไปปีที่ 16 แต่ปีที่ 15 ก็ประกวด แล้วเหมือนแบบ ตอนนั้นมันรู้สึกว่าแบบมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเรามั้งอะไรเงี้ย รู้สึกว่าอีกเหลืออีกปีนึงแล้วมันเป็นแรงแบบอายุ 18 ปีคือจะเกินแล้วอ่ะ อายุจะเกินแล้วอ่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคปีเนี้ยปีสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็กลับดีกว่าณตอนนั้น แล้วพอได้ไปประกวดรอบสุดท้ายอะทุกคนมันเหนื่อยมาก หนูจำได้ว่าหนูไม่มีรถไปส่งอะต้องนั่งรถ BTS อ่า แล้วพอกลับบ้านอะ BTS มันจะปิด ก็ต้องกลับบ้านด้วย BTS แล้วรู้สึกแบบเหนื่อยมากแบบจะเป็นลมจะอ้วกทุกอย่าง กลับไปถึงบ้านแล้วแบบอาเจียนอะแบบเครียดมากไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมันเหนื่อยรู้สึกว่าผ่านช่วงชีวิตตรงนั้นมาได้อะแล้วพอมันรู้ว่าตัวเองเข้ารอบมันก็เลยรู้สึกแบบ นี่แหละ ความพยายามอีกแล้วอะ แต่ว่าตอนนั้นเราก็มีความหวังอยู่แล้วว่าเราจะเข้าเต็มที่ขนาดนี้ มันไม่ได้เชิงหวังแต่มันแค่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการทำอะไรครั้งหนึ่งมันต้องเหนื่อยขนาดนี้มันเอาชีวิตมันเอาร่างกายไปแลกอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนั้นใช่หวังอย่างเดียวคืออยากไปเที่ยวเชียงใหม่